ถขึ้นมาเนี่ยรถมาแล้วบอกเขาขึ้นมารถถังน้ำมันพลิกเดียวไปเลยไหมถังเลยไหมเอาลูกนี่ไหมมันของคณะพยานเขาเรียนสิไปเจ็บก่อนครับเพราะว่ามือที่หนึ่งจะเป็นวันมาครับสองประทับครับครับผมโอ้สายไต่อยู่ที่ตัวเอาอะไรเล่นตัวไหนไหมร้อยกว่าบาทนะไม่มีหรอก